มือเราล้างสะอาดแล้วเนอะให้เราบี้ถั่วนิดนึงเพื่อให้เขาแน่นนะคะถ้าเราไม่บี้นี่เวลาเราชุบไม้นะคะเราจุ่มเอาไม้จิ้มลงไปถั่วเราจะหลุดไม่ยอมเราก็ต้องขึ้นลูกให้ตรงนะคะเสร็จแล้วเราก็ใช้ผู้กันด้ามผู้กันหรือว่าไม้เราเองนี่ไม่ได้นะคะข้ามไปตรงกลางนะคะเบาๆไปหน้ากรีบนะคะเราก็จะได้ไม่ยอมไปนิดนึงนะคะอันนี้หมูได้แล้วค่ะได้แล้วนะคะหมูที่ทานคือ5 นาทีเลยนะคุณครูนี่ค่ะเราเอาไปเลยใช่ค่ะหมูคุณเราจุ่มเสียบยังไงอันนี้ค่ะอันนี้มะม่วงนะคะมะม่วงก็จุ่มสีส้มนิดนึงนะคะที่จะมาจุ่มนี่ก็จะตอนนี้เรากำลังทำลูกชิ้นกันอยู่นะคะใครไม่เคยทำลูกชิ้นเป็นภาษาที่เขาเป็นน้ำซุปแล้วก็มาเป็นในวุ้นค่ะในวุ้นค่ะเที่ยววุ้นแล้วชุบในวุ้นค่ะให้มันง่ายนะคะเป็นคนงานไม่ใช่ป้าเด็กป้าเด็กก็จะถูกเองก็คือว่าระบายสีแล้วก็ไปใช้3 รอบพี่แห้งเร็วมากเพราะฉะนั้นก็คือได้เลยพี่อยากเริ่มชุบค่ะดีไหมได้แล้วชุบเลยพี่เอกชุบลงแบบเพราะมันยังไม่ถึงโคนแครอทอาจจะต้องชุบอีกนิดนึงต้องเล็งนะคะเล็งหน่อยนึงดูดีมีชาติตระกูลสวยงามนะคะเราจะชุบกันทั้งหมด3 รอบตอนนี้ยังมาทันนะเวิร์กช็อปลูกชุบนะคะที่ Asiatique The Riverfront เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพร้อมนะคะสวัสดีค่ะคุณนกค่ะทำยังไงให้แป้งนุ่มได้แบบนี้นะคะส่วนผสมครูมีไว้นะคะก็จะเป็นแป้งข้าวเจ้าแป้งหมักแป้งข้าวเหนียวนะคะที่ครูในสัดส่วนครูบอกไว้นะคะแล้วก็น้ำนะคะที่ครูบอกไว้ว่า3 ถ้วยครึ่งนะคะจากถ้วยหนึ่งนะคะอยู่ประมาณที่220 กรัมนะคะว่าถ้าใครไม่มีถ้วยตวงก็เราไปชั่งดูได้ค่ะนี่ข้าวนุ่มได้มาจากสีอะไรคะจากอัญชันนะคะถ้าใช้ได้ทั้ง8 สดแห้งนะคะถ้าเป็นแห้งแล้วก็มันจะต้องมีขั้วแบบนะคะติดอยู่แต่คุณจะต้องดึงออกแล้วไปต้มน้ำนะคะไม่งั้นสีเขาเรียกว่าสีมันจะไม่ใสแล้วเวลาเราต้มมันจะเสร็จขั้วสีเขียวออกนะคะไปต้มน้ำที่เดือดนะคะเราอาจจะบีบน้ำมะนาวหรือว่าหยดสีฟูลงไปมันจะได้สีเป็นสีม่วง